บงานหนังสือแล้วก็ต่อด้วยวันหยุดยาวเนี่ยเราก็เลยมีอารมณ์ในการอ่านเป็นพิเศษนะคะวันนี้จะมาแชร์11เล่มที่แบบส่วนหนึ่งเพิ่งอ่านจบแล้วก็อีกส่วนหนึ่งกำลังอ่านอยู่อาจจะแบบเป็นมินิรีวิวเนาะเผื่อว่าใครแบบสนใจเล่มไหนแล้วจะได้ไปลองหยิบมาอ่านกันนะคะคือจริงๆก็ใช้โอกาสอันดีในช่วงแบบงานสัปดาห์หนังสือที่มันเพิ่งผ่านพ้นไปเนาะเราก็จะมีความรู้สึกอยากอ่านหนังสือเป็นพิเศษเพราะว่ามันมีหนังสือที่เราซื้อมาแล้วก็เรามีความรู้สึกอยากได้ตอนที่ซื้อใช่ไหมแล้วเราก็เลยรู้สึกอยากอ่านก็ใช้ความรู้สึกนั้นให้เป็นประโยชน์แล้วก็หยิบมาอ่านนะคะเพราะมันหยิบมาอ่านแล้วดันเจอหนังสือที่เฮ้ยสนุกแล้วมันก็เลยทำให้คอนเนคแล้วก็อ่านได้ต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลยนะคะจนตั้งแต่งานสัปดาห์หนังสือจนมาถึงตอนเนี้ยพลอยแทบจะแบบได้อ่านหนังสือทุกวันน่ะก็เป็นช่วงเวลาเป็นโมเมนต์ที่จอยมากๆเลยแบบมีความสุขในการอ่านแล้วก็อ่านไปรีวิวไปมีโอกาสได้ไปแบบนั่งอ่านในร้านที่แบบให้ฟีลดีๆอะไรเงี้ยพอไปเจอร้านเบเกิลร้านหนึ่งที่แบบคืออร่อยแล้วก็บรรยากาศดีมากแล้วก็ไปเจอ co-working space ที่แบบอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาคือให้ไวบ์ที่ดีมากแล้วก็แบบวิวดีอะไรอย่างเงี้ยก็มีรีวิวไว้ใน TikTok นะคะใครสนใจไปตามดูได้ว่าเป็นที่ไหนบ้างส่วนวันนี้นั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่หนังสือที่เราอ่านจบไปแล้วก่อนก็คือมีทั้งหมดประมาณ8เล่มในช่วงนี้นะแบบอ่านจบในช่วงนี้เลยคือบางเล่มอาจจะเริ่มต้นอ่านมานานแล้วแต่ว่าอาจจะเพิ่งมาจบเอาในช่วงแบบงานหนังสือหรือว่าก่อนงานหนังสือเล็กน้อยจนถึงณตอนนี้เล่มแรกที่อยากจะมาเมาให้ฟังนะคะก็คือเล่มนี้เลยตำนานหลอนของแกะละโมบเล่มเนี้ยคือมันเป็นหนังสือที่แบบตอนแรกพลอยก็นึกว่ามันน่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับตำนานแล้วก็อ่านแบบคล้ายๆเหมือนเราอ่าน fairy tale แต่ว่าพออ่านแล้วคือจอสละอึ้งมากมันเป็นตำนานที่ค่อนข้างดาร์กเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องสั้น5เรื่องที่แบบพูดถึงคนที่ดูเหมือนแกะนึกออกปะแกะก็จะดูมีความแบบเป็นยังไงใส่ซื่อบริสุทธิ์ใช่ปะแต่จริงๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาคือแกะหรือเขาคือหมาป่ากันแน่เล่มเนี้ยมันก็เลยพาไปเจอกับจิตใจของมนุษย์ที่แบบมันอาจจะดูเหมือนเขาเป็นคนดีแต่ว่าจริงๆแล้วเขามีพิษอะไรประมาณอย่างงั้นก็จะออกดักๆหน่อยใครชอบแนวตำนานก็น่าจะสนุกนะคะเรื่องนี้คือทั้ง5เรื่องสนุกทั้ง5เรื่องเลยแล้วก็สิ่งที่เราได้นะเรารู้สึกว่ามันเป็นหนังสือที่นอกจากจะแบบทำให้เราได้แบบสนุกไปกับเรื่องราวที่อาจจะแบบมีความน่าลุ้นน่าค้นหามีความลึกลับประกอบกับความดาร์กแล้วมันก็ยังมีในเชิงของจิตวิทยาละกันด้านมืดของจิตใจมนุษย์สิ่งที่เรามองเห็นมากๆเลยมันคือเรื่องของ toxic relationship ที่มันมาในหลากหลายรูปแบบความสัมพันธ์ที่แบบเป็นพิษทั้งสิ้นถ้าเกิดว่าใครอ่านแล้วเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูได้นะคะรีวิวที่แบบค่อนข้างที่จะลงรายละเอียดไปดูได้ใน IG พลอยนะคร่าวๆก็คือว่า toxic relationship ในหนังสือเล่มเนี้ยมันก็มีหลายรูปแบบที่เราเจอเนาะในแต่ละตอนก็คือแตกต่างกันไปยกตัวอย่างเช่นคือการแบบ manipulate relationship ที่แบบมีคนฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะ manipulate อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะด้วยวิธีการ gaslighting ต่างๆใดๆที่แบบทำให้ผู้ถูกกระทำรู้สึกว่าคุณค่าในตัวเองลดลงไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้เป็นต้นใครที่ลองไปอ่านแล้วเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าแบบหรือแบบบางทีมันอาจจะสะท้อนกลับมาที่เราเองด้วยก็ได้นะว่าแล้วเราอยู่ใน relationship แบบนั้นอยู่หรือเปล่าหรือว่าเราเคยผ่าน relationship แบบนั้นมาหรือเปล่าซึ่งเราเองตอนที่อ่านเรารู้สึกแบบคือเรียกว่าไงปฏิกิริยาทางร่างกายคือเสี่ยวท้องมากเพราะว่าอะไรเพราะจริงๆเหมือนกับเราได้รีมายด์ถึง relationship ที่เราเคยผ่านมาแล้วมันท็อกซิกก็เลยเป็นโอกาสอันดีที่ทำให้แบบได้กลับไปเยียวยาตัวเองในตอนนั้นเนาะได้แบบว่าจัดการกับความรู้สึกที่ไม่เคยจัดการเลยเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องราวที่แบบเกิดขึ้นนานมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละ anyway แต่ว่าความสนุกก็คือถือว่าสนุกมากๆค่ะเล่มนี้ใครชอบเรื่องสั้นชอบตำนานชอบความหลอนชอบความดาร์กจิตหน่อยอะไรเงี้ยเล่มเนี้ยน่าจะตอบโจทย์ได้เล่มถัดมานะคะเปลี่ยนฟีลนิดนึงไปในแนวของแบบว่าจิตวิทยาพัฒนาตัวเองนะเลิกเป็นมนุษย์ตื่นสายกลายเป็นมนุษย์ตื่นเช้าก็เล่มเนี้ยมันจะมีเทคนิคแบบที่เขาอ้างอิงประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองในการที่ตื่นเช้าก็สำหรับใครที่อยากจะปรับพฤติกรรมการนอนการตื่นของตัวเองเพราะว่าเล่มนี้ก็น่าจะช่วยได้คือมันอ่านไม่ยากเพราะว่ามันไม่ได้มีทฤษฎีแบบจ๋าๆไม่ได้วิทยาศาสตร์จ๋าๆแต่ว่าก็มีผสมผสานเรื่องจิตวิทยาอะไรอย่างเงี้ยมาอ้างอิงบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นเบสจากประสบการณ์ของผู้เขียนเป็นหลักทั้งแบบเทคนิคเนาะแล้วก็มีเบเนฟิตว่าการตื่นเช้าแล้วทำอะไรตอนเช้ามันมีประโยชน์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยมีแบบ reason to believe ว่าแบบเพราะอะไรถึงควรที่จะตื่นเช้าใครที่กำลังมองหาละกันในการที่จะเซตอัพรูทีนของตัวเองนะคะทั้งการนอนการตื่นให้เช้าขึ้นหรือว่าเป็นระบบมากขึ้นเล่มเนี้ยน่าจะช่วยได้แล้วก็เทคนิคที่เขาหยิบมาเนี่ยพลอยว่าเอามาใช้ได้ไม่ยากมีบางอย่างที่เราก็หยิบมาใช้แล้วก็ได้ผลเพราะอ่านไปเหมือนมันก็จะเจอแบบเทคนิคของตัวเองจะเป็นการเอาเทคนิคของเขามาผสมผสานแล้วก็เกิดเป็นสิ่งใหม่ที่มันเข้ากับตัวเองพลอยก็ไม่รู้ว่ามันเป็น impact จากเล่มนี้มากน้อยแค่ไหนนะแต่ว่านะตอนเนี้ยหลังจากที่พลอยอ่านเล่มเนี้ยพลอยก็ตื่นเช้าขึ้นจากเดิมครึ่งชั่วโมงละอย่างน้อยนะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่ดีก็ให้เครดิตส่วนหนึ่งละกันกับหนังสือเล่มนี้ค่ะเลิกเป็นมนุษย์ตื่นสายกลายเป็นมนุษย์ตื่นเช้าต่อไปก็คือเล่มนี้ Bibliotherapy จริงๆเล่มเนี้ยเปิดอ่านมานานมากเป็นแบบเป็นปีเป็นข้ามปีแล้วแต่ว่าเพิ่งได้กลับมาอ่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเล่มที่เราอ่านเราแบบรู้สึกมี passion มี inspiration กับการทำสิ่งนี้มากๆ Bibliotherapy หรือว่า The Healing Power of Reading ค่ะเป็นหนังสือที่พูดถึงหลักการคอนเซปต์ของ Bibliotherapy เนาะก็คือว่าการใช้หนังสือการใช้การอ่านการใช้การอ่านหนังสือในการเยียวยาเรามันมีพลังมากจริงๆนะคือว่าหนังสือเล่มนี้เขาก็จะพูดถึงทั้งแบบว่า Bibliotherapy คืออะไรเนาะประโยชน์ของการใช้การอ่านหนังสือในการเยียวยาบำบัดจิตใจแล้วก็วิธีการคอนเซปต์ของมันทำยังไงมี case study คือจริงๆหลักๆในหนังสือเล่มนี้นอกจากบอกถึงหลักการแล้วเขามีเคสจริงมายกตัวอย่างให้ดูเยอะมากอย่างน้อยแบบครึ่งเล่มแล้วก็แต่ละเคสเนี่ยเขาใช้วิธีการบำบัดด้วยการอ่านยังไงมี prescription อะไรบ้างคนที่ทำหน้าที่เป็น therapist ในการเยียวยาบำบัดผู้คนด้วยการอ่านนะคะก็จะต้องมีหลักการในการเลือกหนังสือในการ curate หนังสือว่าเราจะเลือกหนังสือให้เหมาะกับคนแต่ละคนที่เขามี issue ที่แตกต่างกันยังไงแล้วในเล่มเนี้ยก็จะมี reading list ที่มันเหมาะกับ issue แต่ละ issue ด้วยอย่างเช่นแบบถ้าในหมวดของ anxietyเขาแนะนำหนังสือเล่มไหนบ้างทั้งฟิกชันแล้วก็นอนฟิกชันนะคะแล้ววิธีการในการที่จะทำ bibliotherapy เนี่ยคือนอกเหนือจากตอนที่แบบเราจะทำความเข้าใจเคสหรือจริงมันกับตัวเองด้วยก็ได้เนาะว่ามันเป็นเรื่องราวอะไรมันจะมีวิธีการอ่านแล้วก็ reflect ว่าพออ่านแล้วเราจะใช้เทคนิคแบบไหนให้เขา reflect ออกมามันเลยเป็นแบบอะไรที่ค่อนข้างเปิดหูเปิดตาเราแล้วก็รู้สึกว่าอ่านแล้วคอนเนคชอบมากๆเป็นแบบอาชีพในฝันนะอะไรประมาณอย่างนี้ใครสนใจไปลองได้นะเนี่ยพลอยซื้อจากเอเชียบุ๊กนะคะเล่มนี้เป็นเล่มที่แบบสั่งออนไลน์ด้วยตั้งแต่ปีที่แล้วหรือปีก่อนนี่แหละตอนนี้ยังไม่เห็นแปลไทยออกมานะก็เป็นปกแข็งแต่ว่าภาษาเนี่ยอ่านไม่ได้ยากไม่ได้ถึงขั้นแบบต้องเปิด dictionary ตลอดเวลาอะไรเงี้ยจริงๆคือแบบอ่านจาก context ก็คือรู้เรื่องถึงแม้ว่าจะมีคำศัพท์บางคำที่เราอาจจะยังไม่เก็ตอะไรเงี้ยใครสนใจไปลองได้หรือสำนักพิมพ์ไหนสนใจก็แปลออกมาได้นะคะก็จะรออ่านภาษาไทยด้วยเหมือนกันถ้าเกิดว่ามีการแปลออกมาเล่มต่อมานะคะเป็นแปลเกาหลีเล่มนี้คือ
ผมเผลอฆ่ามนุษย์ล่องหนเป็นเล่มที่แบบเริ่มต้นอ่านด้วยความรู้สึกว่าอาจอยากจะอ่านอะไรที่แบบมันลึกลับมิสทรีมีความกุ๊กกูนิดหน่อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พออ่านแล้วว่ารู้สึกว่าแบบโอ้โหมันก็พาไปไกลกว่านั้นมากเลยนะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยพระเอกชื่อว่าฮันซูเขามีเพื่อนคนหนึ่งคือเขาค่อนข้างที่จะแบบเป็นเรียกว่าไงเป็น nobody คนหนึ่งไม่ได้ค่อยได้รับการยอมรับอะไรจากสังคมที่ตัวเองอยู่สักเท่าไหร่แล้วมีอยู่วันหนึ่งเพื่อนของเขาก็คือพาไปให้รู้จักกับมนุษย์ล่องหนด้วยการที่บอกกับเขาว่าดันเผลอฆ่ามนุษย์ล่องหนแล้วก็ช่วยหน่อยช่วยเอาศพไปทำลายด้วยกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือหลังจากนั้นมาเนี่ยเขาก็ไปช่วยทำภารกิจนั้นนะแล้วหลังจากนั้นมาไม่กี่วันก็ได้ทราบข่าวว่าเพื่อนคนนั้นของฮันซูเนี่ยเสียชีวิตมันจะเป็นอะไรยังไงแต่ว่าเรื่องราวไม่ได้พาไปสืบว่าแบบการเสียชีวิตของเพื่อนเนี่ยเกิดจากอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไปไขปริศนาเรื่องนั้นแต่ว่าดันพาฮันซูไปเจอกับโลกอีกโลกหนึ่งก็คือโลกของมนุษย์ล่องหนค่ะที่แบบถูกเรียกชื่อว่ามุกอินนะในเรื่องแล้วก็เขาก็คือเหล่ามุกอินเนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตร่วมกันกับคนบนโลกเนี้ยแบบเหมือนกับเป็นมนุษย์อีกประเภทหนึ่งแต่เพียงแค่ว่ามนุษย์เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเลยนั่นแหละมันก็มีภารกิจอะไรบางอย่างที่จะต้องไปช่วยเหล่ามนุษย์ล่องหนเหล่านี้แล้วสิ่งที่น่าสนุกอีกเวนึงก็คือแบบการตีความเป็นมนุษย์ล่องหนเนี่ยแหละคือในเรื่องมีมนุษย์ล่องหนจริงๆเนาะแล้วก็ส่วนตัวพระเอกเองคือฮันซูเขาก็ดูเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นมนุษย์ล่องหนในโลกมนุษย์ในชีวิตของเขาเองเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วทีนี้เนี่ยเขาจะทำภารกิจสำเร็จไหมในการช่วยมุกอินเหล่านั้นแล้วก็เขาจะสามารถกลายเป็น somebody ได้ไหมแบบมีตัวตนขึ้นมาได้ไหมไม่ต้องกลายเป็นมนุษย์ล่องหนอีกต่อไปได้หรือเปล่าในชีวิตของตัวเองก็ลองไปดูนะคะเล่มนี้ผมเผลอฆ่ามนุษย์ล่องหนคือฟีลตอนที่อ่านเนี่ยมันก็มีแอบฟีลแบบกุ๊กกูนิดหน่อยในบางตอนนะแต่ว่าก็คือเป็นคนกลัวผีไงก็เลยรู้สึกแบบนั้นแต่ว่าไม่ได้แบบน่ากลัวหรือไม่ได้หลอนขนาดนั้นบรรยากาศมันยังเป็นแบบไม่น่ากลัวขนาดนั้นเล่มถัดมานะคะก็คือบันทึกคำลวงก็คือกะว่าแบบอ่านเอาชิลๆนะแต่ว่าโหประเด็นมันเยอะเหมือนกันนะคือไม่ใช่บันทึกคำลวงนะบันทึกคำกลวงคือกอไก่เนี่ยมองไม่ค่อยเห็นบันทึกคำกลวงนะคะของสำนักพิมพ์อีกานางเอกชื่อว่าชิบาตะค่ะเขาเป็นผู้หญิงญี่ปุ่นทำงานออฟฟิศนี่แหละแล้วในทีมเนี่ยก็คือมีแต่ผู้ชายทำให้งานบางอย่างที่มันไม่ได้เป็นแบบ job scope กลายเป็นว่าเป็นภาระของชิบาตะที่จะต้องจัดการด้วยเหมือนกันซึ่งงานเหล่านั้นมันคือแบบงาน housekeeping ค่ะงานเก็บแก้วกาแฟเก็บห้องประชุมทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆเสิร์ฟกาแฟอะไรแบบเนี้ยจนวันนึงเขาก็รู้สึกว่าเขาทนไม่ไหวละกันรู้สึกว่าไม่ได้อยากจะทำแล้วมันเหมือนแบบรู้สึกต่อต้านขึ้นมาก็เลยพูดออกไปว่ากับคนที่อยู่ในห้องประชุมนะว่าแบบช่วยเก็บกาแฟช่วยเก็บแก้วกาแฟให้หน่อยได้ไหมคะพอดีแบบท้องอยู่ได้กลิ่นกาแฟแล้วแบบมันแบบมันจะอ้วกอะค่ะมันแพ้ท้องอะค่ะตั้งแต่นั้นมาชิบาตะก็เลยกลายเป็นคนท้องตั้งแต่นั้นมาแล้วคือหนังสือก็เหมือนเป็นแบบเป็นบันทึกการตั้งครรภ์นะคะตั้งแต่แบบวีคแรกๆไปจนถึงแบบหลังคลอดอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเล่มที่อ่านติดมือนะคะถึงแม้มันจะดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่ามันเป็นปมที่เราพยายามอยากจะแงะว่าตกลงเธอจะไปถึงจุดไหนเธอจะบอกความจริงยังไงความจริงจะปรากฏยังไงแต่พอมันลุ้นแล้วลุ้นอีกจนแบบอ่านจบมันก็แบบฮะแบบนี้เลยแล้วก็ถึงขั้นต้องแบบ DM ไปหาสำนักพิมพ์ค่ะสำนักพิมพ์อีกาว่าแบบเฮ้ยจบแบบนี้คือยังไงตกลงคือยังไงนอกจากชิบาตะจะหลอกคนทั้งโลกที่อยู่รอบตัวนางแล้วคนเขียนหลอกเราด้วยไหมฉันโดนคนเขียนหลอกด้วยหรือเปล่าตกลงคือยังไงนั่นแหละก็เลยแบบเป็นเรื่องที่แบบยังคงหาคำตอบอยู่จนถึงวันนี้นะคะว่าแบบตกลงมันยังไงกันแน่ใครอ่านแล้วช่วยมาเมาหน่อยนะคือถ้าอ่านแล้วจะรู้ว่า
เรางงเรื่องอะไรต้องไปอ่านเองแล้วก็เรื่องนี้นอกเหนือจากแบบความลุ้นเนาะว่านางจะบอกความจริงกับคนทั้งโลกยังไงหรือว่าแบบมันจะกลายเป็นอะไรยังไงเนี่ยมันก็จะมีความสะท้อนสังคมมากเลยในเรื่องของบทบาทของผู้หญิงคือเรารู้สึกว่าในสังคมที่แบบผู้ชายเยอะๆแบบนั้นน่ะการที่เราจะแค่ได้รับสิทธิความเท่าเทียมกันในการใช้ชีวิตมนุษย์เนี่ยการเป็นผู้หญิงเฉยๆไม่มีสิทธิ์ได้นะจ๊ะเธอต้องเป็นอะไรเธอต้องสวมบทเป็นแม่ของใครบางคนเป็นผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์ถึงจะได้สิทธิ์ขั้นพื้นฐานเหล่านั้นซึ่งมันก็เลยกลายเป็นอะไรเหมือนเป็น privilege ของผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ที่ได้มากกว่าผู้หญิงธรรมดาทั่วไปแต่ไอสิ่งที่ได้มาก็คือแค่ได้เท่าผู้ชายนะนึกออกไหมแต่อาจจะมีบางอย่างที่แบบอาจจะได้มากกว่าเพราะว่ามีอีกหนึ่งชีวิตอยู่ในท้องอย่างเช่นแบบสังคมญี่ปุ่นก็อาจจะเป็นสังคมที่ทำงานที่เน้นแบบทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะทำงานจนดึกดื่นต้องทำ OT อะไรอย่างเงี้ยพอมีลูกพอตั้งครรภ์ก็มีข้ออ้างได้ว่าต้องกลับเร็วไปพักผ่อนไปแบบเพื่อที่จะได้ดูแลอีกหนึ่งชีวิตที่อยู่ในท้องอะไรอย่างเงี้ยก็ถึงจะได้ความกินดีอยู่ดีขั้นพื้นฐานของมนุษย์ได้เลิกงานตรงเวลาได้ไปใช้ชีวิตหลังเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่น่าสะท้อนแล้วก็เอากลับมาคิดกับตัวเองเนาะนั่นแหละแล้วก็ใครสนใจประเด็นทางสังคมเรื่องนี้นะคะพลอยก็ทำรีวิวเอาไว้แล้วเช่นกันใน Read in the Moment นะคะ IG ช่วงนี้ก็คือจะเป็นแบบเรียกว่าขยันในการรีวิวมากเพราะว่าแบบมีไฟมีเวลาอ่านหนังสือเยอะมากแล้วก็ได้ทำรีวิวอย่างต่อเนื่องนะคะใครสนใจก็ไปดูได้ใน IG หรืออยากจะให้มาทำคลิปแยกรีวิวเล่มไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะเดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปแยกไว้ให้ The Outsider เล่มนี้เป็นงานเขียนของคนไทย10เรื่องสั้นนะคะจากสำนักพิมพ์Espresso and Cigarette พูดถึงเรื่องราวของคนไทย10คนที่ไปอยู่ใช้ชีวิตต่างแดนแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนเป็นคนนอกคือคนนอกในที่เนี้ยเท่าที่เราอ่านนะมันเป็นคนนอกในแบบทั้งระดับสังคมที่เขาอยู่ในระดับประเทศชาติหรือจริงๆมันก็คือในระดับของความสัมพันธ์ในระดับของครอบครัวด้วยก็เป็นเรื่องที่รีเฟล็กความเป็นคนนอกเหล่านั้นออกมาแต่ว่าพอพลอยอ่านแล้วมันก็มีเรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกตกตะกอนได้ละกันก็คือการเป็นคนนอกเนี่ยมันก็เจ็บปวดเนาะกับการที่เราถูกผลักไสให้ออกไปอยู่ข้างนอกอยู่นอกเส้นรอบวงแล้วเราก็โหยหาที่จะได้รับการยอมรับจากคนที่อยู่ข้างในวงเนาะแต่ว่าเชื่อไหมว่าการอ่านหนังสือเล่มนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วการเป็นคนนอกมันไม่ได้จำเป็นจะต้องกลายเป็นคนในถึงจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสมบูรณ์ได้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าการที่จะโหยหาแล้วก็เรียกร้องการยอมรับจากคนอื่นๆเพื่อให้ตัวเองได้เป็นคนในจริงๆแล้วมันคือการเป็นตัวเองนั่นแหละคือยิ่งถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนนอกเรายิ่งต้องมองให้เห็นตัวเราเองอันนี้คือแบบเป็นความรู้สึกที่แบบได้ตั้งแต่ตอนอ่านบทแรกเลยนะคือบทแรกเนี่ยข้อความสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่า I am not here to fit in I am here to be who I am มันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วยิ่งเราแตกต่างมากเท่าไหร่เรายิ่งจำเป็นต้องมองเห็นตัวเองแล้วสามารถที่จะโอบกอดโอบรับตัวเราเองได้เราถึงจะมีกระจิตกระใจในการที่จะทำให้ตัวเราเองใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้นนึกออกไหมแล้วสุดท้ายคือไม่ว่าเราจะได้รับการยอมรับจากคนในสังคมจากคนวงในกลายเป็นคนวงในเหล่านั้นหรือเปล่าแต่อย่างน้อยเราได้รับการยอมรับจากตัวเองแล้วซึ่งสิ่งนั้นมันคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆถ้าเกิดว่าใครชอบอ่านงานที่แบบโอเคเป็นงานเขียนเรื่องสั้นเนาะแล้วก็เป็นงานไทยพูดถึงประสบการณ์จริงที่ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศก็จะมีหลายๆเซตติ้งเลยหลายๆประเทศเลยค่ะ
ก็ลองเล่มนี้ได้ The Outsider เรื่องเล่าเราคนนอกถัดมากลับมาที่ How to นะคะจิตวิทยาพัฒนาตัวเองเล่มนี้ร้อยนิสัยไม่เป็นคนหัวร้อนก็เป็นวิธีการในการทำ anger management หรือว่าการจัดการความโกรธของเรานั่นเองคือพอพลอยอ่านแล้วว่าเรารู้สึกว่ามันเห็นภาพแล้วกันเนาะว่าจริงๆเวลาที่เรารู้สึกโกรธเราไม่จำเป็นจะต้องปฏิเสธตัวเองแต่ว่าเรามองให้เห็นแล้วเราก็ยอมรับมันการยอมรับไม่ได้แปลว่าเราจะตีฟูความโกรธให้มันแบบมันใหญ่ขึ้นนึกออกปะแต่ว่ามันคือการแสดงออกด้วยการจัดการอย่างถูกวิธีซึ่งเล่มเนี้ยเขาก็จะมีเทคนิคมาให้หลายแบบเยอะมากที่เราจับใจความได้เรารู้สึกว่าสิ่งสำคัญเมื่อเราโกรธแล้วเรารับรู้มันคือเราจัดการกับมันยังไงการจัดการด้วยการ express มันออกไปเนี่ยมันคือการสื่อสารความรู้สึกของเราสื่อสาร boundary ที่เราต้องการที่จะเซตให้คนที่เรามีความสัมพันธ์ด้วยเขารับรู้ไม่ว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนนะรวมไปถึงวิธีการที่จะโอเคจัดการกับปัญหาเฉพาะหน้าเวลาที่เรารู้สึกโกรธความรู้สึกมันขึ้นไปแล้วเราจัดการยังไงการสร้าง protection ว่าเราจะโกรธได้ยากขึ้นละกันในครั้งต่อๆไปในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการพัฒนาอะไรที่มันค่อนข้างจะยั่งยืนทำให้เรามีความสุขมี vibration ที่ดีกว่าการโกรธได้แบบมากขึ้นอะไรประมาณนี้ก็เป็นเล่มที่ทำให้คนขี้โกรธละกันน่าจะรู้จักแล้วก็ทำความเข้าใจว่าเราจะจัดการกับคลื่นพลังงานความรู้สึกนี้ของเรายังไงแล้วก็อีกเล่มนึงที่อ่านจบไปแล้วซึ่งเล่มเนี้ยก็เคยพูดไปแล้วในบางคลิปนะคะอ่านจบก่อนงานสัปดาห์หนังสือแต่ว่าอยากจะเมาส์อีกรอบนึงก็คือว่าThe Poppy War สงครามดอกฝิ่นคือเล่มเนี้ยเป็นเล่มที่เรียกได้ว่าตั้งแต่อ่านหนังสือมาในปีนี้พลอยคิดว่าเล่มนี้น่าจะเป็นเล่มที่ชอบที่สุดเลยก็เลยอยากจะพูดอีก เป็นเรื่องราวของรินนะคะเด็กสาวที่แบบเป็นเด็กกำพร้าแล้วก็อยู่ในชนบทละกันมีความใฝ่ฝันที่จะออกจากชีวิตตรงนั้นก็พยายามที่จะสอบเข้ามาอยู่ในโรงเรียนฝึกทหารซึ่งเป็นโรงเรียนที่น่าจะมี career path ที่ดีในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบพยายามตั้งใจมากที่จะเข้ามาสู่โรงเรียนนี้ให้ได้ทีนี้พอมาฝึกที่โรงเรียนนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็ได้พบเจอว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตัวเองมีพลังอำนาจอะไรบางอย่างแฝงอยู่ที่เหมือนเป็นพลังพิเศษกว่าคนอื่นๆนั่นแหละประมาณนี้แล้วก็เรื่องราวก็จะพาไปผจญภัยกับเซตติ้งที่เป็นเรื่องของสงครามนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยที่มันสนุกนะสำหรับพลอยเลยอันที่หนึ่งก็คือโอเคเคยพูดไปแล้วว่ามันมีเรื่องของแบบ three act structure แล้วก็ hero's journey เยอะมากๆในเล่มนี้นะคะแบบแทบจะตลอดเวลามันก็เลยทำให้แบบเรารู้สึกติดหนึบกับหนังสือมากรู้สึกลุ้นมากรู้สึกสนุกมากแล้วนอกเหนือจากวิธีการเล่าเรื่องมันคือ historical background ที่เราคิดว่ามันค่อนข้างที่จะสะท้อนออกมาแบบแน่นมากทั้งแบบในเรื่องของสงครามเนาะทั้งในเรื่องของประวัติศาสตร์จีนการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จากญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันแบบทำให้เห็นว่าสงครามมันไม่เคยมีข้อดีมันแบบมันมีแต่ความเจ็บปวดแล้วก็ความสูญเสียอะไรเงี้ยนอกเหนือจากนั้นที่สนุกก็คือเราชอบในมุมของ spiritual ไม่น่าเชื่อว่างาน dark fantasy แบบนี้เนี่ยเขาจะสามารถที่จะทำให้เรามองเห็นการยกระดับจิตวิญญาณได้แต่ว่ามันก็ออกไปในทางแบบเหมือนเป็น dark enlightenment นิดนึงนะใครแบบสนใจไปลองอ่านดูได้แล้วก็เล่มนี้เดี๋ยวพลอยจะเอามารีวิวแบบ full review สักคลิปนึงนะคะพอรู้สึกอินรู้สึกชอบแล้วก็ทำให้เรารู้สึกหลงรักนักเขียนคนนี้จริงๆคือเขาเป็นคนเขียนเดียวกันกับ Yellow Face แล้วพอเราได้อ่านเล่มเนี้ยมันเป็นเล่มที่ออกก่อน Yellow Face นะจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบเป็นคนที่เขียนแล้วสนุกตรงจริตเราละกันก็เลยชอบอีกเรื่องนึงที่มันสนุกก็คือว่ามันมีความแฟนตาซีแต่ว่ามันเป็นแฟนตาซีแบบดาร์กนิดนึงมันไม่ได้แบบโลกสวยงามเป็นแบบโลกมืดนิดนึงแล้วก็มีอะไรหลายๆประเด็นให้น่าขบคิดทั้งในเชิงของแบบปัจเจกชนทั้งในเชิงของแบบ
จิตวิทยาหรือว่าปมที่ถูกส่งต่อความเจ็บปวดมาจากรุ่นสู่รุ่นอะไรแบบนี้แต่ถ้าแบบอ่านเอามันอย่างเดียวอ่านเอาแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะไรเงี้ยก็คือสนุกสนุกเลยเล่มเนี้ยนะถึงแม้จะหนาแต่ว่าไม่รู้สึกว่าลำบากลำบนนะคะในการที่จะอ่านรู้สึกว่าแบบอ่านจบได้อย่างรวดเร็วมากกับความหนาเท่านี้จริงแล้วก็เดี๋ยวเตรียมจะอ่านเล่ม2แล้วเพราะว่าก็ได้จัดมาแล้วจากงานสัปดาห์หนังสือจ้าอันนี้ก็จะเป็นเล่มที่อ่านจบไปในช่วงนี้นะคะช่วงแบบซักก่อนสัปดาห์หนังสือแบบหนึ่งจนถึงปัจจุบันแล้วก็มีอีก3เล่มที่กำลังอ่านอยู่ณตอนนี้ด้วยมาป้ายยาเร็วๆนิดนึงก็คือเล่มนี้ปรัชญาความสุขไม่มีวันหมดจากหมู่บ้านแอฟริกาเพิ่งอ่านไปได้สักประมาณแบบไม่ถึง100หน้าแต่ว่าเป็นเล่มที่อ่านแล้วแบบใจฟูรู้สึกแบบยิ้มไม่ได้เป็นทฤษฎีนะแต่เหมือนเป็นแบบเมมัวในการบันทึกการเดินทางที่คนคนนึงเนี่ยเขาแบบอยู่ๆก็ลาออกจากงานเว้ยเป็นแบบหนุ่มออฟฟิศชาวญี่ปุ่นนะถ้าพลอยจำไม่ผิดเขาหล่อจากงานเพราะว่าเขาเห็นรูปภาพหนึ่งแล้วรู้สึกว่าฉันอยากจะวาดรูปฉันอยากจะไปเรียนวาดรูปแบบนี้ให้ได้ซึ่งต้นตอออริจินอลก็คือต้องไปเรียนที่จำประเทศไม่ได้แต่ว่าอยู่แอฟริกาก็เลยตัดสินใจลาออกแล้วก็ไปอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งเพื่อที่จะเรียนศิลปะวาดภาพอันนี้แล้วปรากฏว่าพอเขาไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นน่ะมันได้เจอกับแบบความน่ารักใจฟูแล้วก็เป็นวิธีการที่ทำให้มันมีความสุขได้แบบง่ายๆในทุกๆวันแล้วมันไม่ใช่เป็นการสอนแค่แบบในโรงเรียนหรือตามตำราแต่ว่ามันถูกปลูกฝังด้วยการเลี้ยงดูยกตัวอย่างง่ายๆนะคืออันเนี้ยมีเด็กคนหนึ่งที่พูดกับเขาว่าเวลาที่เราพูดเนี่ยเราต้องพูดด้วยความรู้สึกเหมือนกำลังโอบกอดอีกฝ่ายนะเราต้องพูดด้วยความรู้สึกเหมือนกำลังโอบกอดคนคนนั้นนะนี่คือเด็กคนหนึ่งที่พูดกับเขามันนุบนิบไหมล่ะแล้วก็มีแบบเหมือนกับเป็นคำทักทายใช่ป่ะว่าอรุณสวัสดิ์นะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าที่เนี่ยเหมือนเขาจะมีคำทักทายประมาณว่าวันนี้ตั้งใจจะใช้ชีวิตเพื่อใครวันนี้ฉันตั้งใจจะใช้ชีวิตเพื่อตัวฉันเองแบบประหลาดมากเลยแล้วมันเป็นสิ่งที่แบบอยู่ในชีวิตประจำวันเป็นบทสนทนาในชีวิตประจำวันก็เลยรู้สึกว่าเล่มนี้ดูแบบน่าสนใจมันมีอะไรให้เรายิ้มได้ในทุกๆวันส่วนเล่มนี้นะคะ Script Intro ก็อ่านไปได้จำนวนหนึ่งแต่ว่ายังอ่านไม่จบนะคะก็คือเหมือนกับเป็นการเอาตัวอย่างหนังละกันเนาะมาพูดถึงแล้วก็พูดถึงในมุมของการเขียนบทการทำหนังคือหนังสือจะเริ่มต้นด้วยการปูพื้นฐานเลยว่าเวลาที่ทำหนังเนี่ยหรือว่าเวลาที่ทำงานบทหนังมันจะมีทฤษฎีหรือว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างละกันที่เป็นเฟรมเวิร์กในการใช้ทำงานอย่างเช่นเขาก็จะพูดถึงthree act structure จะพูดถึงความต่างของ outline treatment แล้วก็ script การทำ storyboard pre-production production post production แล้วก็ซีนกับซีเควนซ์อันนี้ก็คือจะเป็นการปูพื้นฐานว่าเวลาทำหนังอะไรเงี้ยมันจะมีคำศัพท์เหล่านี้มันหมายถึงอะไรแล้วก็จะมีการแบบยกตัวอย่างหนังขึ้นมาอะไรอย่างนี้แล้วก็อธิบายให้ฟังนะคะถึงแบบหนังแต่ละเรื่องอ่านแล้วมันก็รู้สึกว้าวดีเหมือนกันscript intro แล้วก็เล่มนี้ที่แบบยังอ่านติดมือมากคือถือว่าเป็นเล่มที่สนุกนะคะก็คือ Scythe เคียวพิฆาตเล่ม1จะเรียกว่าเป็นยูโทเปียหรือดิสโทเปียดีคือในโลกที่มันเป็นยูโทเปียก่อนละกันเซตติ้งเนาะเป็นโลกที่แบบมนุษยชาติอัปเกรดแล้วไม่ต้องมีชนชั้นปกครองหมายถึงว่าไม่ต้องมีแบบพวกรัฐบาลอะไรเงี้ยแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ปกครองดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนให้อยู่ดีกินดีในทุกๆเรื่องเลยแบบแก้ปัญหาได้นั่นก็คือคลาวค่ะคลาวที่ถูกอัปเกรดไปเป็นชื่อว่าอะไรวะ Thunder อะไรสักอย่างหนึ่งลืมไปละแต่ว่าก็คือเหมือนเป็น AI นั่นแหละที่แบบฉลาดมากๆแล้วก็มีบันทึกข้อมูลมี data เยอะมากๆแล้วก็สามารถที่จะใช้ data เหล่านั้นอย่าง real time ในการจัดการความกินดีอยู่ดีให้กับทุกๆคนในแบบในโลกใบนี้ได้แล้วมนุษย์ก็ถูกอัปเกรดด้วยการที่มีอะไรบางอย่างเป็นแบบ
ฝังอยู่ในร่างกายของเราที่เรียกว่านาไนท์แล้วมันก็จะทำงานกับกลไกของร่างกายทั้งสารเคมีในสมองหรือว่าการบรรเทาอาการการเจ็บปวดต่างๆอะไรเงี้ยแล้วมนุษย์ก็ develop ไปจนถึงจุดที่ตายได้นะแต่ว่าสามารถฟื้นคืนชีพได้เพราะฉะนั้นในโลกเนี้ยไม่มีการตายโดยธรรมชาติเพราะทุกการตายโดยธรรมชาติจะต้องถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมายกเว้นการตายโดยไฟและการตายโดยเคียวก็คือเหมือนกับคนที่สามารถที่จะตัดสินได้ว่าคนนี้ควรอยู่หรือว่าคนนี้ควรตายทีเนี้ยมันก็เลยเป็นเรื่องราวของเคียวค่ะในเล่มนี้นะเป็นเคียว2คนที่ยังไม่ได้เป็นเคียวหรอกแต่ว่าเป็นเหมือนเป็นเคียวฝึกหัดอะเข้ามาเป็นอินเทิร์นเพื่อที่จะแบบเดี๋ยวจะต้องกำลังสอบว่าจะผ่านไปเป็นเคียวได้หรือไม่มันก็จะทำให้เห็นเรื่องราวของเคียวฝึกหัด2คนนี้แหละว่าแบบเขาเริ่มต้นยังไงแล้วก็เข้าสู่เส้นทางนี้ยังไงแล้วก็มีการแยกย้ายกันไปผจญภัยในเส้นทางของตัวเองอะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็ตอนนี้อ่านอยู่จนถึงแบบใกล้จะถึงจุดตัดสินแล้วว่าเขาจะได้ไปต่อกันหรือไม่ก็เป็นเล่มที่มีกลิ่นของความดิสโทเปียในยูโทเปียเป็นการอาจจะมีการ revolution อะไรบางอย่างก็คือภาพที่มันดูเหมือนเป็นแบบยูโทเปียมันมีความหรือมันมีความร้ายอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในนั้นถือว่าเป็นแฟนตาซีที่สำหรับเราก็คือสนุกแต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในเลเวลที่แบบติดหนึบมากแต่ว่าก็สนุกอ่านได้เรื่อยๆเลยแล้วก็ยังลุ้นกับบทสรุปของตอนที่1นี้นะคะใครสนใจก็ลองไปดูได้เคียวพิฆาตอันนี้จากสำนักพิมพ์ Story Yard ทั้งหมดนี้ก็เป็น11เล่มใช่ไหม11เล่มที่ทั้งเพิ่งอ่านจบแล้วก็กำลังอ่านอยู่นะคะสำหรับใครที่แบบช่วงงานหนังสือเนาะได้แบบสอยหนังสือมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็อยากชวนมาให้อ่านกันก่อนที่จะผลักน้องเข้ากองดองนะคะอย่างน้อยก็คือแบบเพื่อรับความสนุกสนานบันเทิงไปจากสิ่งที่เราได้ซื้อมาเนาะแล้วก็ขอให้แบบถ้าหยิบเล่มไหนมาอ่านก็แบบจุดติดจุดไฟในการอ่านติดแล้วก็ได้อ่านเล่มต่อไปอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการอ่านทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายใครอยากให้ทำ full review เล่มไหนก็สามารถเมนต์มาบอกได้นะคะ